วันนี้เขามาเอาเห็ดที่เขาเก็บไว้นะคะพี่น้องอันนี้ก็เมื่อกี้นี่ออกไปก็ แปดตะกามาแล้วจ้ะแล้วก็มาเอาเห็ดที่เก็บวางไว้นะนี่จ้ะเจ็บใส่เป็นโหลดบ่ได้เก็บโดนหรอจ้ะสะออนเพิ่นเอาหมดเพิ่นโดนฝนละน่ะเน่าบื้อดอกงามๆเลยจ้ะดอกน้อยๆงามๆนี่สิโอ้ยบ่งามดอกเป็นหนอนเป็นบ่งเป็นนี่จ้ะเดี๋ยวดอกนี้ก่อนอ้าวโอ้โหเห็นบ่ค่ะพี่น้องซักลงเลยอันตรายเนาะโอ้ต้นหนาตาตาเลยจ้ะพี่น้องงาไม่หักเพิ่นเปียกฝนนะนี่ค่ะล้นหลายค่ะพี่น้องงาไม่เบิ้งเพชรนี่ทูคัลเลอร์เนาะหมูเพิ่นกินกันเนาะทูคัลเลอร์แล้วเขาจะเอาไปซิมเบิ้งได้สินะคนก็กินหลายอยู่ฝรั่งเพิ่นก็กินเพิ่นก็ซิมคือกันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนเด้อกินแล้วจะเป็นยังบ่บางคนก็กินได้บางคนก็กินบ่ได้ครับกระต้มนานทิ้งก่อนเนาะนี่ค่ะเห็ดมันปูซาบิลิลัมยังเหลือได้ค่ะยังเหลืออยู่เป็นนี่ต้นไม้โอ๊กใหญ่ๆอยู่ทั้งพุ่นแหละงาไม้หักลงตุ๊บประสันวะตัวหนาตัวตาเลยเดี๋ยวหาสมาเบิ้งว่ามันโอ้นี่ค่ะออกอยู่นี่เห็ดมันปูโอ้ยแต่ว่าขามันไม่นอนบ้าดอกโอ้ยยุ่งแมงโอ้ยแมงจ้าอย่ารบกวนสายตากำลังแนมหาเห็ดโอ้โหใยแมงมุมค่ะใยแมงมุมฟองทางโอ้ยพอแล้วสิป้านี่เอาโอ้ยพอแล้วเบาแล้วบอกมาให้ไปทั้งนี้อันตรายจนงามไม่หักไส้เห็นว่ะโอเควันนี้เห็ดยังเนาะนี่เดี๋ยวพี่น้องถ้าเห็ดแบบนี้ที่มันเป็นอันเส้นอ้อมยังเสียจ้ะอันนี้มันโดนฝนนะเนี่ยที่จริงมันต้องสีน้ำเหลืองสีน้ำตาลยังสีเป็นบ่เห็ดพิษแล้วจ้ะเนี่ยในหนังสือน่ะว้ายยุงเห็ดพิษด้วยค่ะแบบนี้จะไปจับมันจะไปกินมันเด้อในหนังสือเขาบอกโอ้พอแล้วทางนั้นเราก็จะออกแล้วยุงค่ะยุงโอ้หยอกเลยนี่ขยับแห้งกว่าใดรีได้กองอ้าวเอ้ยอันนี้มันอีกอันนึงนะเนี่ยอุ้ยมันเฮ็ดให้ซาบิลัมอยากเข้าไปสำรวจด้วยนี่อันนี้อีกแบบนึงเลยจ้ะนี่อันนี้เห็ดมันปูน้อยว่ะมันก็มาออกอยู่นี่มันมาปนกันก็เห็นมันปูใหญ่อยู่เนี่ยมีอยู่2 ดอกแค่นี้เห็ดมันปูน้อยได้จ้ะนี่โอ้ยยุงจ๋าอย่ารบกวนเดี๋ยวเบิ่งอันนี้เบิ่งแมนบ่อันนี้บ่แมนได้จ้ะนี่อยู่ไกลๆกันใส่เบิ่งอันใดแมนก็อันใดมันต่างกันจังใดเนี่ยจ้ะต่างกันอยู่เด้ออันนี้ก็มันก็คือมันปูเลยแหละแต่ว่ามันดอกน้อยเนี่ยค่ะเคยเห็นเห็ดอันมันปูน้อยอยู่นี่เนาะซาบุรามก็เลยแวะมาเบิ่งว่าเห็น2 ดอกบางหันนี่ นี่จ้ะมันจะเป็นจุดดำๆข้างกลางนะจ๊ะก็เลยอยากมาส่องเบื้องตรงนี้นะเพื่อมันมีแต่พอเห็นเห็นแค่นี้จ้ะน้องยางไม่ปางสิหลังฝนตกก็อันตรายเนาะจ้ะงาใหม่มันหนักมัน
มันก็สิหักใส่หัวเฮาอุ้ยดูนี่ค่ะคืออุ้ยอันกล่องรุดมือเห็ดเพิ่งเพิ่นนะเห็ดมันปูจ้ะโอ้ยเพิ่นก็เพิ่นก็ออกค่ะเพิ่นเนี่ยจ้ะเห็ดมันปูอันนี้เห็ดเป็นแบบกรีดด้วยค่ะนี่ยังเหลืออยู่ค่ะยังบ่ทันได้สูญพันธุ์ ยังบ่ทันได้หมดฤดูจ้ะนี่ได้ให้พี่น้องเบิ่งละเด้อคือสิล้อกันโดดเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ยสายบุรีรัมย์กับอันใจจดใจจอย่ำใดเนาะฝนสิตกให้ถ้าฝนตกหยุดแค่นั้นแหละ3-4 มื้อหลังฝนหยุดสายบุรีรัมย์เข้าป่าเลยจ้ะตัวนี้ก็เป็นกล้องโทรศัพท์อีกแล้ววิเอากล้องไปทิ้งไว้บ่คิดว่าสิเขามาถ่ายอีกเพราะเขาว่าเราสายบุรีรัมย์มักอันเลยนะจ๊ะมักไปเรื่อยย่างเข้าป่าไปเรื่อยตอนแรกว่าสิพาอันเพื่อนไปร้องกล้องอยู่ภาคนะจ๊ะเนาะนี่เจอแล้วค่ะอยู่ภาคอันโอ้ยแมงจ้าดอกน้อยค่ะดูนี่มันมีดอกน้อยนี่ค่ะดอกเพิ่นทำไมมันเป็นแบบนี้โอ้แสดงว่ามันขึ้นมาแล้วมันอันนี้ด้วยจ้ะมันแห้งแล้วมันโดนฝนที่หลังอีกทีนึงมันเลยเป็นแบบนี้เบาดอกมันขึ้นล้าไหมจ้ะโอ้ยยุ่งอุ้ยแต่ก่อนเขาเก็บเวลาเขาเก็บบ่เบิดเนาะดอกนี้ดอกน้อยยังเสียกลับมามันก็สิเป็นดอกใหญ่ยังสั่นล่ะโดนกลับเข้ามายังเสียโอ้ยยุงจ้าโอ้ก็ได้ใส่หมวกแล้วก็ฉีดยาไหมล่ะยุงมันตอมหน้าตอมตาไหมโอ้โหเต็มหัวเลยค่ะพี่น้องนี่ถ้าไปเห็นอันนี้ก็บ่ยังเข้ามาแล้วถ้าแม่นเลี้ยวหลายก็ขออภัยเลยเด้อมื้อหนึ่งก็ถือแต่โอ้โหดอกนี้สุดยอดค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งเนื้อไทยบรูปสวยนี่จ้ะโอ้ยุงเมื่อนั้นยังโอ้ไม่ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคือมันหลายค่ะโอ้ยเฮ็ดเพิงค่ะเฮ็ดยังเนาะนี่เฮ็ดยังเนาะนี่โอ้ยยุงเฮ็ดยังโอ้ไม่ก็เฮ็ดยังคือมันดอกใหญ่แท้เฮ็ดนาเลอีหยังคือมันดอกใหญ่เถอะพี่น้องเนี่ยสีคือเฮ็ดไข่เลยพุ่นน่ะโอ้ยเห็ดไข่ตัวเนี่ยนี่สีผสมตัวนี่สีเขียวสีแดงผสมแต่มันบอกกินมันบ่หายเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยเปิดดูสีมันโอ้เขียวเหลืองไหมโอ้สาบิลัมบกล้ากินแบบเอ้ยยุงแต่ว่าพี่น้องจะบอกว่ากินได้ สาวเริ่มคิดว่ากินได้ยืดแต่ว่าปกล้ากินนะจ๊ะแต่ว่าสีมันแม่สีเขียวค่ะเนี่ยสีเหลืองเนี่ยสีแบบนี้แต่ว่านี่มันใหญ่โพดค่ะพี่น้องโอ้ยเอาไปบ่เอาดอกเนาะเนี่ยว่าให้สัตว์มันกินซะสันเพราะว่าเขาไม่ได้มั่นใจแต่แน่นอนแหละกินได้แต่ว่าปกาเอาโอ้ยกระสิมูแล้วเนี่ยได้จับพี่น้องโอ้แมงทั้งยุงลายค่ะขนาดไปขีดยามาแล้วได้เนี่ยสิย่างออกนะพี่น้องมึงเนี่ยแล้วมันยังมาเจอดอกเห็ดนี่จ้ะโอ้ยขอโทษนี่จะดอกเก่าเพิ่นเน่าเก็บบ่เบิดตลอดก่อนพุ่นแหละโอ้ยสาวิรัมก็เสียนหันกล่องแล้วเนาะเพราะแม่มันรบกวนให้มันทั้ง
แขนทั้งอย่างสิเขาก็อันหันไปปัดแมงนะจ๊ะทั้งยุ้งทั้งแมงเนี่ยตอมหน้าตอมตาไปเขาออกไปปะออกซะแมงลายโพดค่ะบ่ไหวเอ้าตีตาเจ้าของไปแล้วนี่ค่ะเฮ็ดที่ได้โอ้ยพี่น้องยุ้งพี่น้องนี่ออกมาข้างนอกแล้วจ้ะเนี่ยค่ะเฮ็ดที่ได้เบิ่งแมงมุมดิล่ะติดมานำอ่ะย้ายแมงมุมลายบางทีดอกเฮ็ดจ้ะดอกเฮ็ดพึ่งยังบ่กล้ากินแม่พี่น้องเฮ็ดจังใดเขาบอกว่า two color เนาะก็จะออกสีแบบเนี้ยเห็นลายค่ะเฮ็ดอันนี้แต่บ่กล้ากินจักเที่ยโอเคค่ะพี่น้องฝากไว้แค่นี้แหละกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ